รสายออนไลน์ฟังทางนี้ USB ไมค์ตัวเดียวจบครบทุกสายออนไลน์สวัสดีค่ะทุกคนเนตตี้จากไอมันสตูดิโอนะคะคลิปนี้เนตก็มีของดีมาบอกต่อเพื่อนๆอีกแล้วนั่นก็คือนี่เลยไมค์โบย่า BYMC2 นะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาเหมาะกับสายออนไลน์ทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นสายทำงานออนไลน์นะคะที่ต้องคอยประชุมด่วนหรือว่าจะเป็นสายไลฟ์สดที่ต้องไลฟ์ตั้งแต่ 1-2 คนขึ้นไปหรือว่าจะเป็นน้องๆนักเรียนนะคะที่กำลังเรียนออนไลน์อยู่แม้กระทั่งคุณครูหรือพี่ๆติวเตอร์นะคะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะใช้ต่อหูฟังหรือลำโพงมอนิเตอร์เสียงจากไมค์ได้ซึ่งหมายความว่าเราสามารถวิดีโอคอลผ่านไมค์ได้ในตัวเดียวแต่ต้องใช้หูฟังต่อเข้ากับไมค์ด้วยนะขณะมอนิเตอร์เสียงจากไมค์ก็สามารถฟังเสียงจากโปรแกรมในคอมได้พร้อมกันรองรับการใช้งานได้ทั้ง Windows แล้วก็ Mac มีสาย USB ยาวมาให้ถึง 2 เมตรแล้วแถมวัสดุก็ยังคุณภาพดีแข็งแรงทนทานขนาดเล็กและก็พกพาสะดวกด้วยนะคะแล้วนี่นะคะก็คือเสียงที่ได้จากโบย่า USB ไมโครโฟนรุ่น BYMC2 นะคะซึ่งตัวนี้นะคะต่อเข้ากับโน้ตบุ๊กของ Nat ซึ่งเป็น Mac นะคะเสียงก็ออกมาได้ประมาณนี้เลยเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเสียงค่อนข้างดีเลยนะคะแล้วก็ค่อนข้างชัดเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยค่ะลองฟังการใช้งานแบบคนเดียวไปแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวเราก็จะมาลองฟังการใช้งานแบบ2คนดูบ้างโดยที่เรานะคะจะวางไมค์ไว้ระหว่างเรา2คนนะคะและนี่ก็คือแขกรับเชิญของเราคุณชินนั่นเองสวัสดีครับเพื่อนๆทั้งบ้านสวัสดีครับคุณแนทคุณชินวันนี้ใส่เสื้อสีอะไรมาทำงานคะสีฟ้าไงครับแล้วทำไมคุณชินใส่เสื้อสีฟ้ามาทำงานคะก็เคยเห็นคุณแนทพูดเอาไว้ว่าคุณแนทชอบสีฟ้าครับผมก็เลยใส่สีฟ้ามาเพื่องานนี้เลยครับโอเคค่ะงั้นแนนขอเข้าเรื่องเลยนะว่าคุณชินคิดว่ารูปแบบไมค์อันเนี้ยดูเป็นยังไงบ้างคะดูดีไซน์ออกอารมณ์แบบให้สไตล์แบบคาร์บอนไฟเบอร์แล้วก็ดูหกเหลี่ยมครับสวยผมว่าตอบโจทย์กับยุคสมัยนี้ครับแล้วก็เล็กสะดวกพกพาง่ายด้วยใช่ไหมคะใช่เดี๋ยวเรามาลองฟังการใช้งานแบบ3คนกันดูบ้างนะคะทุกคนและนี่ก็คือแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งของเราค่ะน้องปั้นนั่นเองครับผมสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกคนครับสวัสดีครับพี่ชินพี่แนนนะครับสวัสดีครับน้องปั้นวันนี้ใส่เสื้อสีอะไรมาทำงานคะวันนี้ผมใส่สีน้ำเงินครับผมทำไมน้องปั้นใส่สีน้ำเงินมาทำงานก็วันนี้วันศุกร์นะครับก็เลยใส่สีน้ำเงินนะครับเหมือนจะมาทำตัวเหมือนผมครับซีนโอเคค่ะทุกคนแล้วนี่ก็เป็นเสียงของการใช้งานแบบ3คนนะคะโดยที่ตำแหน่งไมค์นะคะก็จะอยู่ระหว่างกึ่งกลางของเรา3คนนั่นเองค่ะแล้วทั้งหมดนี้ก็อยู่ในราคาเพียงแค่ 1,800 บาทเท่านั้นเองแล้วสำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาลองเล่นสินค้าใหม่ได้ก่อนใครที่หน้าร้านไอมันช็อปเลยนะคะแล้วคลิปนี้เน็ตก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วคลิปหน้าเน็ตจะมาแชร์ไอเทมอะไรดีๆให้เพื่อนๆดูอีกก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ได้ที่ช่องไอมันสตูดิโอนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดไอเทมอะไร